สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมจิ๋วค่ะสูตรเค้กง่ายๆสูตรทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นก็มาบดกล้วยกันก่อนเลยค่ะจะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมปริมาณ200 กรัมค่ะนำกล้วยหอมมาบดให้ละเอียดจากนั้นเมื่อบดละเอียดแล้วก็จะใส่น้ำมะนาวประมาณ1 ช้อนชาเพื่อไม่ให้กล้วยดำค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักกล้วยไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและไข่ลงไปในโถจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1 ฟองนะคะหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องค่ะไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีไข่และน้ำตาลให้ขึ้นฟูจนส่วนผสมมีลักษณะข้นเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ด้วยค่ะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะก่อนใส่นำแป้งผงฟูและเบกกิ้งโซดาไปร่อนรวมกันจำนวน1 ครั้งค่ะจะใช้เป็นแป้งเค้กพัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในส่วนผสมได้เลยค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่แป้งลงไปทีละน้อยจนกระทั่งแป้งหมดเมื่อใส่แป้งหมดแล้วต่อไปก็ใส่เกลือค่ะจากนั้นตีต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ1 นาทีค่ะเมื่อครบ1 นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องและปาดโถค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีแป้งที่ติดอยู่ด้านข้างให้ปาดมารวมกันค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา1 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่น้ำมันค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่น้ำมันลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งน้ำมันหมดเมื่อใส่น้ำมันหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา2 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเข้ากันดีค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องจากนั้นใส่กล้วยที่เราบดไว้ค่ะใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา1 นาทีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะต่อไปค่ะเราก็จะนำส่วนผสมไปใส่ถุงบีบเพื่อสะดวกในการบีบใส่ถ้วยค่ะสูตรนี้จะใส่ถุงเป็นถุงไซส์กลางก็จะได้ทั้งหมด2 ถุงค่ะใส่ถุงเราก็ใช้หนังยางรัดไว้นะคะถาดที่ใช้เป็นถาดหลุม48 หลุมค่ะใช้กระดาษจีบเบอร์1612วางกระดาษจีบจนครบทุกหลุมค่ะจากนั้นเราก็จะบีบส่วนผสมลงไปใส่ส่วนผสมลงไปในปริมาณเกือบเต็มถ้วยค่ะบีบจนครบทุกถ้วยสูตรนี้จะทำออกมาได้ทั้งหมด84 ถ้วยค่ะหลังจากบีบจนครบทุกถ้วยแล้วก็ตกแต่งด้านบนจะตกแต่งด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะเพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้ค่ะตามที่เราชอบเลยค่ะอย่างเช่นลูกเกดเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะจะใช้เป็นเตาอบ70 ลิตรก็สามารถใส่ได้พอดีเลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ190 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาอบ14 นาทีค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาจากนั้นจะนำเค้กออกจากพิมพ์โดยการคว่ำลงไปแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จัดการพักเขาไว้ให้เย็นถ้ามีส่วนผสมที่เหลือก็สามารถอบต่อได้เลยค่ะเค้กกล้วยหอมจิ๋วสูตรนี้มีรสชาติหอมอร่อยหวานน้อยทำง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อเค้กนุ่มไม่แข็งกระด้างถ้าเพื่อนๆมีกล้วยเหลืออยู่ที่บ้านก็ลองทำเค้กกล้วยหอมจิ๋วสูตรนี้ดูนะคะจะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ